ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆในยุโรปตะวันออกเมื่อประมาณ300ปีก่อนคุณอาจจะได้ยินเรื่องเล่าที่ทำให้คนสมัยนี้รู้สึกเหมือนกำลังฟังนิยายสยองขวัญแต่สำหรับผู้คนในเวลานั้นมันไม่ใช่นิยายเลยมันคือสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงในโลกของพวกเขาเรื่องนั้นคือความเชื่อว่าคนตายบางคนสามารถกลับมาได้และเมื่อพวกเขากลับมาพวกเขาจะไม่ได้กลับมาในฐานะมนุษย์อีกต่อไปแต่กลับมาในฐานะสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าแวมไพร์ ในโลกสมัยใหม่แวมไพร์มักเป็นตัวละครในภาพยนตร์หรือนิยายเรานึกถึงเขี้ยวแหลมเสื้อคลุมสีดำและปราสาทเก่าในคืนที่มีหมอกแต่ในยุโรปช่วงศตวรรษที่17-18แวมไพร์ไม่ได้อยู่ในโลกของจินตนาการมันอยู่ในโลกของข่าวลือความกลัวและเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านต่างๆเรื่องราวมักเริ่มต้นแบบเดียวกันในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนเสียชีวิตอย่างกระทันหันหลังจากนั้นไม่นานคนในครอบครัวเดียวกันหรือเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เริ่มล้มป่วยตามกันไปทีละคนบางคนผอมลงอย่างรวดเร็วบางคนไอเป็นเลือดและบางคนเสียชีวิตภายในเวลาไม่นานในโลกที่ยังไม่มีความรู้เรื่องเชื้อโรคไม่มีการแพทย์สมัยใหม่และไม่มีใครเข้าใจว่าความตายสามารถแพร่กระจายผ่านโลกได้อย่างไรผู้คนจึงพยายามหาคำอธิบายสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นและคำอธิบายที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดก็คือบางสิ่งบางอย่างกำลังออกมาจากหลุมศพในตอนกลางคืนเมื่อความสงสัยเริ่มต้นขึ้นชาวบ้านจะเริ่มพูดถึงคนที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานคนคนนั้นอาจเสียชีวิตอย่างกระทันหันหรืออาจจะมีชื่อเสียงไม่ดีในสายตาของชุมชนเมื่อข่าวลือเริ่มแพร่กระจายชื่อของคนคนนั้นก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดหลายคนก็เชื่อเหมือนกันว่าคนตายคนนั้นกำลังกลับมาเมื่อความกลัวเริ่มรวมตัวกันชาวบ้านบางครั้งจะตัดสินใจทำสิ่งที่ดูน่ากลัวมากในสายตาคนสมัยใหม่พวกเขาจะรวมตัวกันไปที่สุสานและขุดหลุมศพขึ้นมาเพื่อเปิดโลงถ้าศพดูแห้งและเน่าเปื่อยเหมือนที่พวกเขาคาดหวังความสงสัยก็อาจจะจบลงแต่หลายครั้งสิ่งที่พวกเขาเห็นกลับทำให้ความกลัวเพิ่มขึ้นศพที่ถูกฝังอยู่ในดินมักเกิดกระบวนการทางชีววิทยาที่คนในยุคนั้นไม่เข้าใจร่างกายจะเกิดก๊าซจากการย่อยสลายภายในทำให้ศพบวมบางครั้งของเหลวสีแดงเข้มอาจไหลออกมาที่ปากหรือจมูกสำหรับคนในยุคนั้นสิ่งนี้ดูเหมือนหลักฐานว่าศพกำลังกินเลือดผิวหนังที่หดตัวระหว่างการสลายตัวอาจทำให้เล็บและเส้นผมดูเหมือนยาวขึ้นราวกับว่าร่างกายยังคงเติบโตหลังจากความตายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ภาพที่เห็นตรงหน้าเหมือนหลักฐานชัดเจนว่าคนตายยังไม่สงบอยู่ใต้ดินหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดซึ่งสะท้อนความเชื่อนี้เกิดขึ้นในต้นศตวรรษที่18ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือประเทศเซอร์เบียซึ่งในเวลานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฮัมบวร์กในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อเมดเวยามีชายคนหนึ่งชื่ออาโนเปาเลเขาเคยเป็นทหารและเคยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่าครั้งหนึ่งระหว่างเดินทางเขาเชื่อว่าเคยถูกแวมไพร์โจมตีตามความเชื่อพื้นบ้านในเวลานั้นคนที่ถูกแวมไพร์ทำร้ายอาจกลายเป็นแวมไพร์หลังจากเสียชีวิตเปาเลบอกว่าตัวเองพยายามป้องกันคำสาปนี้ด้วยวิธีที่ผู้คนเชื่อกันเช่นการกินดินจากหลุมศพของแวมไพร์และใช้เลือดของมันเพื่อป้องกันตัวแต่หลังจากนั้นไม่นานอาโนเปาเลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเขาตกจากเกวียนและคอหักในตอนแรกไม่มีใครคิดว่าการตายของเขาจะนำไปสู่เรื่องราวแปลกประหลาดแต่ประมาณ40วันหลังจากการฝังศพชาวบ้านเล่าว่าพวกเขาเห็นเปาเลปรากฏตัวในตอนกลางคืนหลังจากนั้นไม่นานคนในหมู่บ้าน4คนเสียชีวิตและก่อนตายพวกเขาบอกว่าถูกอาโนเปาเลโจมตีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วและชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าเปาเลกลายเป็นแวมไพร์ในที่สุดชาวบ้านจึงตัดสินใจขุดหลุมศพของเขาเมื่อโลงถูกเปิดสิ่งที่พวกเขาเห็นยิ่งทำให้ความเชื่อของพวกเขาแข็งแรงขึ้นรายงานในเวลานั้นระบุว่าศพของเปาเลดูเหมือนจะยังไม่เน่าเปื่อยและมีเลือดอยู่ที่ปากสำหรับชาวบ้านนี่คือหลักฐานว่าคนตายคนนี้กำลังกลับมาพวกเขาจึงทำพิธีตามความเชื่อโดยตอกไม้แหลมลงไปกลางอกของศพและมีรายงานเล่าว่าเมื่อไม้แทงเข้าไปมีเลือดไหลออกมาจากนั้นร่างของเขาก็ถูกเผาแต่เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านั้นหลายปีต่อมาในหมู่บ้านเดียวกันคนเริ่มเสียชีวิตอีกครั้งและความกลัวเรื่องแวมไพร์ก็กลับมาครั้งนี้เหตุการณ์รุนแรงจนข่าวไปถึงเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิฮัมบวร์กรัฐบาลจึงส่งเจ้าหน้าที่ทหารและสัญญาแพทย์ไปตรวจสอบในปีค.ศ. 1732เจ้าหน้าที่ได้เขียนรายงานอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เอกสารนั้นมีชื่อว่า Visum et Repertum
รายงานนี้บันทึกว่ามีการขุดศพหลายศพในหมู่บ้านและบางศพถูกอธิบายว่ายังไม่เน่าและมีเลือดอยู่ในร่างเอกสารนี้ถูกส่งไปยังเมืองเวียนนาและต่อมาถูกแปลและเผยแพร่ไปทั่วทวีปยุโรปหลังจากนั้นไม่นานหนังสือพิมพ์และนักวิชาการในยุโรปเริ่มพูดถึงคำว่าแวมไพร์อย่างจริงจังจนบางช่วงในศตวรรษที่18นักประวัติศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าแวมไพร์แพนิคหรือความตื่นตระหนกเรื่องแวมไพร์ในเวลาต่อมาเมื่อวิทยาศาสตร์และการแพทย์พัฒนาขึ้นผู้คนเริ่มเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการสลายตัวของร่างกายมนุษย์สิ่งที่เคยถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของแวมไพร์เช่นเลือดที่ปากหรือร่างกายที่ยังดูสมบูรณ์กลับกลายเป็นเพียงผลของกระบวนการทางชีววิทยาหลังความตายโรคระบาดหลายชนิดได้รับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เช่นวัณโรคซึ่งสามารถแพร่กระจายภายในครอบครัวเดียวกันและทำให้ผู้ป่วยค่อยๆอ่อนแรงจนเสียชีวิตสิ่งที่เคยดูเหมือนการโจมตีของแวมไพร์จึงกลายเป็นเพียงผลของโลกและความไม่เข้าใจในยุคก่อนวิทยาศาสตร์แต่แม้ความเชื่อของแวมไพร์จะค่อยๆหายไปจากโลกแห่งความจริงมันกลับเริ่มมีชีวิตในโลกใหม่ของวรรณกรรมในศตวรรษที่19นักเขียนเริ่มนำเรื่องเหล่านี้มาสร้างเป็นตัวละครในนิยายและในปี1897นวนิยายเรื่องดราคูล่าของบรามสโตเกอร์ก็ได้สร้างภาพจำของแวมไพร์ที่กระจายไปทั่วโลกแวมไพร์ในวัฒนธรรมสมัยใหม่จึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ลึกลับและเป็นอมตะแต่เบื้องหลังตัวละครเหล่านั้นรากของมันมาจากความกลัวจริงของผู้คนในอดีตมันเกิดจากโลกที่ผู้คนไม่เข้าใจโรคไม่เข้าใจกระบวนการของความตายและต้องพยายามหาคำอธิบายสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวพวกเขาดังนั้นเมื่อเราถามว่าคนยุโรปเคยเชื่อว่าแวมไพร์มีจริงคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ปีศาจหรือสิ่งเหนือธรรมชาติเลยแต่มันอยู่ที่มนุษย์อยู่ที่ความกลัวของมนุษย์และความพยายามของมนุษย์ในการอธิบายสิ่งที่พวกเขายังไม่เข้าใจในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน